พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป มีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-39 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป พายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่